วัสดีนานักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาตกชิงหลิวที่หมายบ่อหลวงนี้นะครับก็ในคลิปที่แล้วก็ได้ปลาไปทั้งหมด16โลครับผมวันนี้ก็กลับมาตามครับคลิปที่แล้วตกบาลานซ์แตะ2ตะขอครับวันนี้ลมแรงเดี๋ยวตกเป็นไม้ตายตะกั่ววิ่งครับผมเมื่อกี้ก็ได้มาตัวนะครับผมเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูสักพักหนึ่งครับผมเดี๋ยวเริ่มลุยกันครับครับผมวิ่งอย่างแรงเลยฮะเกี่ยวปากเกี่ยวหลังด้วย เกิดหมอใหญ่ครับผมอีก1ตัวครับเมื่อกี้จะลุกไปหยิบของ
ดึงคันพุ่งไปเลยครับผม นะครับผมฝนตกเฉยเลยนะครับอยู่ดีๆก็ตกลงมาเฉยครับโอเคครับลุยกันต่อครับผมปลาหมอนะครับผมกินกลืนเนี่ยครับผมวันนี้ก็
พอแค่นี้นะครับผมคลิปนี้ก็ไม่ได้เดือดเหมือนคลิปที่แล้วนะครับผมวันนี้ทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้าครึ้มนะครับผมก็พอมีผลงานให้ได้รับชมนะครับอยู่แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ